สังคมกำลังตั้งข้อสงสัยอย่างแรงมากว่าไอ้ป๋องคนนี้มันกลางขนาดนี้เพราะมีลูกพี่อยู่ข้างหลังเป็นเรื่องปกติที่เขาจะสามารถกลางได้เมื่อเรามีแบ็กดีอะเราไปทำผิดมาลูกพี่เราสามารถบอกช่องทางให้เราหลุดพ้นไปได้เนี่ยมันก็ได้ใจไงฮะเป็นไปได้ไหมเขาจะเป็นนิ้วของตำรวจเขาเลยกล้ากลางขนาดนี้ข้างนอกและไม่กลัวใครต้องว่าด้วยพยานหลักฐานคือถ้ามีใครกล่าวอ้างต้องเป็นคนที่ออกมายืนยันด้วยว่าพยานหลักฐานที่ว่าเกี่ยวข้องกันหรืออะไรกันเนี่ยคืออะไรและตัวของเขาเองเนี่ยกล้าที่จะพิสูจน์ความจริงตรงนี้หรือเปล่าตำรวจก็ออกมาปฏิเสธแหละว่าไม่มีตำรวจคนไหนเป็นลูกพี่เขาเราเชื่อไหนดีฮะพระพุทธเจ้าสอนว่าอย่าพึงรับรองอย่าพึงคัดค้านอย่าพึงรับรองได้ว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งมันถูกผมถามไปตรงไปตรงมาเนี่ยเจ้าป๋องคนเนี้ยครับเข้าไปในเรือนจำเขาต้องเตรียมตัวรับอะไรบ้างคือต้องถามว่าป๋องติดคุกกี่รอบคนที่ผ่านคุกผ่านเรือนจำผ่านมาหลายๆรอบเนี่ยเขามีพรรคมีพวกอันหนึ่งก่อนมีพรรคมีพวกต้องถามว่าแล้วอยู่เรือนจำไหนปัจจุบันนี้ถ้าส่งไปอยู่เรือนจำพัทยาที่เขาอยู่นี่คือเรือนจำเล็กเรือนจำเล็กเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยชั้นผู้น้อยต้องดูแลป๋องคือถ้าเกิดอยู่ดีไปโดนโทษด้วยการลุมกระทืบตายใครเดือดร้อนต้องมองภาพกว้างๆอย่างนี้ถ้าป๋องโดนลุมกระทืบเสียชีวิตเจ้าหน้าที่ระดับล่างที่คอยดูแลเดือดร้อนอีกงั้นตอนนี้เขาต้องเอาป๋องเนี่ยเข้าไปขังกันเอาไว้และป๋องโดนคดีเนี่ยฆ่าคน5 ศพเนี่ยนักโทษส่วนใหญ่ก็มองว่าเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเหมือนกันถ้าเราคุยกันแบบตรงๆนอกจากมีการลงขันหรือมีใบสั่งอันนี้ผมเข้าใจได้ในยุคสมัยผมมีการลงขันนักโทษทั้งเรือนจำลงขันกันต้องเก็บอันนี้เป็นไปได้หรือมีใบสั่งจากข้างนอกเป็นไปได้ แต่ถ้าอย่างเงี้ยเจ้าหน้าที่ไม่ปล่อยเขาลงมาเดินอยู่กับปนกับนักโทษทั่วไปอยู่แล้วแสดงว่ามองว่าถ้าไม่ธรรมดาหมายความว่าก็ไม่มีใครกล้าทำอะไรเขาอย่างนี้ป่ะคนที่ไปฆ่าคนได้ถึง5 ศพเนี่ยไม่ธรรมดาอยู่นะในคุกนี่ไม่ใช่ว่ามีคนลักษณะแบบนี้เยอะนะผมมันก็คนในคุกจะมองว่าพวกนี้มันเหมือนกับคนที่แบบวิกลจริตสามารถทำอะไรก็ได้นึกภาพบอกใช่ไหมฮะงั้นผมคิดว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังดูแลเขาอยู่เป็นมุมมองผมอะไม่ควรอยู่เรือนจำเล็กควรจะส่งไปอยู่เรือนจำซูเปอร์แม็กเรือนจำความมั่นคงสูงที่มีบทลงโทษกฎระเบียบที่ค่อนข้างเข้มงวดเขาอย่างเงี้ยและให้เขาอยู่ทุกทรมานตามกฎระเบียบของเรือนจำคุณผู้ชมลองคิดดูนะครับไม่ธรรมดาที่คุณหลังพูดงั้นเดี๋ยวก่อนที่จะไปที่อาจารย์เบียร์แวะมาที่อาจารย์ช้างไม่ธรรมดานั่นหมายความว่าอะไรเขาอาจจะต้องมีแบ็คหรือเปล่าไม่รู้ถูกต้องไหมครับมันก็มีข่าวออกมาว่าคนนี้เป็นนิ้วให้ตำรวจถึง2 นายนี่คือข่าวล่าสุดออกมานะครับ1 นายคือเกษียณไปแล้วอีก1 นายยังปฏิบัติหน้าที่อยู่อาจารย์ช้างมีความคิดอย่างไงว่าเป็นไปได้ไหมเขาจะเป็นนิ้วของตำรวจเขาเลยกล้ากลางขนาดนี้ข้างนอกและไม่กลัวใครคือผมเชื่อว่าในเรื่องของการเป็นนิ้วตำรวจเนี่ยในมุมของผมนะตอนนี้ไม่นิ้วร้ายก็นิ้วล็อกนะครับนิ้วร้ายก็คือเป็นคนที่ตำรวจอาจจะเรียกใช้งานนะครับจากการที่ว่ามีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการเป็นผู้ต้องหาที่ถูกคดีในลักษณะคดียาเสพติดหรืออะไรทำนองนี้เนี่ยหลายต่อหลายคนนะเราต้องยอมรับว่ามันมีการเรียกใช้งานแต่คนเหล่านั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเขากลับเนื้อกลับตัวนะครับเขากลับใจมาช่วยเหลือให้ประโยชน์กับทางราชการแต่ในกรณีแบบนี้ผมมองไม่ออกว่าตัวเขาจะมาช่วยประโยชน์อะไรเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นนิ้วล็อกคืออะไรไหมครับก็จะล็อกนายของมันเนี่ยนะครับให้เข้าคุกตามด้วยผมเชื่อว่าขนาดนั้นเหรอก็มีโอกาสครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าใครเปิดดูในนะครับโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีการแชร์แล้วเริ่มจะแชร์ว่าตำรวจลายที่ว่าเป็นนิ้วให้อะไรทำนองนี้มีข่าวว่ายังรับราชการอยู่อันนี้คือผมก็ยังไม่ได้กลั่นกรองข้อมูลนี้นะแต่ผมว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆนะเป็นนิ้วล็อกใช่ไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไปหรือนักข่าวสื่อมวลชนได้เห็นเนี่ยนะครับผมว่าเรื่องนี้มันต้องมีมูลก็ต้องมีการตรวจสอบครับอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็คือมีข้อมูลจากคุณจุสันติวิธีพรหมบุตรนะครับพี่จุนะนักข่าวอาวุโสคนนี้นะเชี่ยวชาญมากๆประสบการณ์เยอะนะครับนี่โพสต์ของพี่จุนะฮะพี่จุก็ให้ข้อมูลสำคัญบางช่วงบางตอนบอกว่าคำบอกเล่าของคนที่เคยอยู่กับนายป๋องที่ระบุว่านายป๋องเป็นคนขายยาบ้าให้กับของตำรวจเนี่ยก็คือขายยาบ้าให้กับตำรวจนี่แหละเป็นคนขายให้แทนตำรวจนี่แหละไปรับยาบ้ามาจากตำรวจนายหนึ่งแล้วเอาไปขายให้ผู้เสพและบอกว่ายังจำหน้าของตำรวจคนนั้นได้หมายถึงคนที่ให้ข้อมูลนะครับยังจำหน้าตำรวจคนนั้นได้ล่าสุดวันนี้เองนะครับช่วงเที่ยงเพจดาว8 แฉกก็ได้ออกมาโพสต์ไว้แบบนี้เช่นเดียวกันนะฮะบอกว่าอิบอายแล้วสภ.ห้วยใหญ่ตำรวจคนนั้นน่าจะยังไม่เกษียณมันก็ไปสอดคล้องกับสิ่งที่คุณจุสันติวิธีโพสต์นะฮะแล้ววันนี้นะครับในรายการโหนกระแสนะของคุณหนุ่มกรรชัยนะครับก็เป็นหญิงสาวรายหนึ่งซึ่งเคยถูกนายป๋องทารุณแล้วก็ยืนยันเช่นเดียวกันบอกว่าไอ้ป๋องเคยพาไปติดรถไปเจอกับตำรวจที่เป็นลูกพี่ของมันที่สภ.ห้วยใหญ่และรับยาบ้าถุงใหญ่มาขายและตอน 7-8 ปีก่อนที่นายป๋องไปยิงคน
ก็มีตำรวจคนนี้แหละ คนเดียวกันเนี่ยที่คอยโทรบอกนายป๋องตลอดว่าต้องหนีนะตำรวจกำลังจะไปจับแล้วนะ ซึ่งความจริงนะฮะตำรวจก็ออกมาปฏิเสธแหละว่าไม่มีตำรวจคนไหนเป็นลูกพี่เขาหรือว่าสั่งการให้นายป๋องเดินยา อาจารย์เบียร์ครับ เราเชื่อไหนดีฮะ มุมธรรมะ คนหนึ่งพูดอย่างหนึ่งอีกคนหนึ่งพูดอย่างหนึ่งข้อมูลออกมาเป็นอย่างหนึ่ง คือพระพุทธเจ้าสอนเนาะเวลาฟังไว้รับข้อมูลไว้เนี่ยพระพุทธเจ้าสอนว่าอย่าพึงรับรองอย่าพึงคัดค้านอย่าพึงรับรองได้ว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งมันถูกต้องอย่าพึงเอ็นเอียงในข้อมูล และอย่าพึงคัดค้านได้ว่ามันไม่จริง ให้รับไว้ตรงกลาง แล้วพิจารณาไข้ควรตามเหตุตามผลว่า เอาไปตรวจสอบว่าอันไหนมันน่าจะจริงที่สุด ทีนี้ในมุมของประชาชนเราก็ไม่ถึงข้อมูลพวกนี้หรอกว่าใครมันจะจริงไม่จริงเราก็ได้แค่ดูข้อมูลตามโซเชียลซึ่งโซเชียลบางทีก็ปั่นเกินจริงก็มีปั่นพอดีก็มีปั่นแบบมีเหตุผลก็มีปั่นแบบไม่จริงเลยก็มีอย่างเงี้ยมันก็ไปตามเหตุของมันเพราะนั้นบางทีเรานั่งเสพข้อมูลได้ แต่อย่าเพิ่งรีบร้อนในการตัดสินว่าไอ้มันเป็นแบบนี้มันต้องเป็นแบบนี้แน่เลย แล้วก็อย่าใช้ประสบการณ์เดิม อย่าใช้ประสบการณ์เดิมหมายความว่าอย่าเอาเหตุผลเดียวว่าตำรวจต้องชั่วทั้งหมดต้องเลวทั้งหมดหรือต้องดีไม่ได้เหมือนกัน ก็ต้องพิจารณาไปตามเหตุผลมันอาจจะมีหรืออาจจะไม่มีก็ได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราดูข้อมูลเนี่ยอย่าเพิ่งรับรองว่าใช่ และอย่าเพิ่งปฏิเสธว่าไม่ใช่ ก็ดูไปกันแล้วก็นั่งติดตามไป อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรเยอะก็ค่อยๆดูไปไม่งั้นสุดท้ายแล้วเดี๋ยวพอเวลามันผิดมันพลาดขึ้นมาคนที่จะมาทุกข์ร้อนที่สุดก็เป็นตัวเราเอง แล้วตำรวจสมมุติเกิดมีจริงนะเป็นคนที่แบบว่าเจ้านายเขาก็คือเป็นเด็กเดินยาให้นู่นนี่นั่นไอ้ตำรวจคนนี้มีบาปได้ไหม ก็ต่อมันไม่แน่นอนอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติที่มันต้องรับสภาพ คือทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามยิ่งเป็นหน่วยงานราชการอย่างเงี้ยเป็นทำงานเพื่อประชาชนพี่น้องประชาชนพอเวลามันทำอะไรแบบเนี้ยเวลารับผลมันก็ต้องรับบทหนักกว่าชาวบ้านเขาคือผลทางโลกก็ต้องรับผล ผลทางวิบากกรรมก็ต้องรับผล เพราะนั้นไปเขาเรียกว่าไปค้าไปทำอาชีพแบบผิดอาชีพก็คือค้ายาเสพติดเป็นหนึ่งในมิจฉาอาชีพที่จะห้ามทำอยู่แล้ว ก็คือไปค้ายาเสพติดแบบนี้ทำให้คนมึนเมาก็มีความผิดในเรื่องนี้ก็เป็นมิจฉาอาชีพ2ก็คือต้องรับผลทางกฎหมายกฎหมายกับกฎแห่งกรรมคนละเรื่องนะบางคนเข้าใจว่าเฮ้ยเวลาติดคุกเวลาปลดจากอะไรนะปลดจากตำแหน่งไปแล้วหมดจากพ้นตำรวจก็คือรับผลกรรมแล้วออกมาก็คือเริ่มต้นชีวิตใหม่มันไม่ใช่ผลของทางโลกก็รับผลไปผลของทางกรรมถ้ายังไม่ได้รับก็ต้องรอวันหนึ่งที่จะต้องรับเหมือนกันเพราะนั้นบางทีคนไปเข้าใจผิดว่าติดคุกแล้วจบกันวิบากกรรมก็ถือว่าชดใช้กรรมไปแล้วไม่ใช่นั่นเป็นเรื่องของกฎหมายเป็นกระบวนการทางยุติธรรมเพราะฉะนั้นถ้าเขาทำผิดก็สมควรแก่การรับผลรับโทษไปตามเหตุ อาจารย์ช้างครับแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าวงการตำรวจมีนิ้วตำรวจจริงถูกต้องไหมครับแล้วมีความจำเป็นไหมตำรวจที่ต้องมีนิ้วก่อนที่จะไปถามคุณรังเพราะคุณรังน่าจะมีข้อมูลแหละว่า ผมรู้สึกว่าคำว่านิ้วเนี่ยมันเป็นคำที่เรียกแทนในพฤติกรรมที่ไม่ดีผมว่าเราต้องบอกว่าคำว่าสายตำรวจสายมีไหมคำว่าสายเนี่ยยอมรับว่ามีนะครับแต่คำว่านิ้วเนี่ยผมฟังดูแล้วมันเหมือนเป็นมือเป็นเท้าเป็นนิ้วเป็นอวัยวะที่จะเอาไปใช้ในทางที่ผิดนะครับไอในส่วนตรงนี้ผมว่ามันไม่ใช่ทุกคนทุกที่ทุกโรงพักจะมีโอเคงั้นสายกับนิ้วมันต่างกันเนี่ยคือสายคือสายเนี่ยคือผู้ให้ข้อมูลให้ข่าวนะครับในเรื่องของการเป็นสายเป็นผู้รายงานข่าวให้กับตำรวจเพื่อให้เขาเนี่ยไปทำงานต่อ อะไรต่างๆนะแต่นิ้วเนี่ยฟังดูแล้วมันคล้ายๆว่าเป็นม้าเป็นตัวแทนเป็นคนที่เหมือนไปทำอะไรชั่วๆก็ให้นิ้วไปทำอย่างเงี้ยฮะน่าจะเป็นในลักษณะหรือไปขายยาบ้าเอายาจากตำรวจแล้วไปขายคือผมกำลังฟังว่าบริบทที่สังคมกำลังพูดถึงว่านิ้วในขณะนี้มันเป็นแบบนั้น แต่ผมอยากจะยืนยันว่าคงไม่ใช่ตำรวจทุกโรงพักที่จำเป็นที่จะต้องมีนิ้วนะครับนึกออกไหมฮะหรือไม่ใช่ตำรวจทุกคนเขาจะทำเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติเพราะว่าเรื่องนี้มันคือเรื่องไม่ปกติต้องบอกแบบนี้เป็นเรื่องไม่ปกติและเราไม่ควรจะยอมรับเรื่องนี้โอเคคุณหลังครับครับคนประเภทนี้ในวงการของคุณมีก็อดีตวงการของคุณเป็นอย่างนี้คือสายตำรวจเนี่ยภาษาเพาะแต่ถ้าภาษาที่เราเรียกกันน่ะเฮ้ยไอ้หลังมันนิ้วตำรวจว่ะมันเป็นภาษาพูดเฉยภาษาเรียกเฉยแต่ความหมายเดียวกันคือเราต้องยอมรับสมัยก่อนนะคือชุดสืบเนี่ยจำเป็นจะต้องจับกลุ่มคนเสพยาพวกนี้แล้วมาทำเป็นสายตำรวจเพราะว่าชุดสืบไม่สามารถลงพื้นที่ไปหาเบาะแสได้ขนาดนั้นก็อาศัยคนเหล่านี้แหละแลกกับการสมมติคุณโดนจับยาเม็ด2 เม็ดมันโทษมันไม่สูงไม่เป็นไรเราปล่อยคุณได้แต่คุณต้องให้ข้อมูลเราว่ามันมีใครตัวใหญ่ค้ายาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเขาเรียกว่าสายตำรวจดีแต่ว่าไอ้คนเนี้ยในกลุ่มของคนเกเรด้วยกันเนี่ยถือว่าไม่ดีนะเพราะเข้าไปติดคุกนี่ลำบากนะเพราะว่าสายของคนที่เสพยาหรือคนเกเรด้วยกันเราไม่ชอบพวกนี้เขาเรียกว่าพวกจี้พวกจี้ก็คือจี้สิ่งไม่ดีฮะมีภาพบอกใช่ไหมทั้งในคุกหรือข้างนอกเนี่ยเขาจะไม่ชอบกันคนกลุ่มพวกนี้เวลาเข้าไปอยู่ในคุกค่อนข้างจะลำบากอันนี้คือผมหมายถึงว่าสายตำรวจที่แบบ
สายดีนะ แต่เขาดีสำหรับตำรวจเพราะ เขาดี หา สำหรับ ข้อมูลให้ตำรวจในการที่จะสืบแล้วไปจับ จับ เพิ่ม ยาตัวใหญ่จับยาเพิ่มขึ้นอะไร แต่คนในวงการยาจะไม่ชอบ จะไม่ชอบ ไอ้นี่มึงให้ข้อมูลตำรวจ ถึงเข้าไปในคุกอาจถึงตายได้ โอ้ เยอะแยะฮะเราเห็นมา ถึงตายได้เล ถึ ย งตายได้ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันไปจี้จนเขาเนี่ยตัดสินมาตลอดชีวิตอย่างเงี้ยนึกภาพออกใช่ไหมฮะไปจับยาเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วในกรณีของนายป๋องถ้าเกิดมีข้อมูลชี้ชัดว่าเป็นอาจจะเป็นสายตำรวจหรือเป็นนิ้วตำรวจก็ดีเนี่ยมันทำให้เขากลางหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะเขาบอกว่าวิธีการก่อเหตุของเขาคือใส่ชุดตำรวจ ครับ ออกไปแล้วชาวบ้านในพื้นที่นี่ตามแหล่งข้อมูลนะนักข่าวไปหาข้อมูลมาจากชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าไม่กล้ายุ่งกับไอ้ป๋องคนเนี้ยเพราะรู้อยู่แล้วลูกพี่คือใคร ครับ แม้แต่ขนาดไปยิงคนนะลูกพี่ยังคอยบอกเลยให้คอยหนีนะคอยหนีนะครับ คนเลยไม่กล้าไปยุ่งด้วย ครับ มันถึงขั้นนั้นเลยคุณหลัง ถ้าเอาตามลักษณะที่พูดแบบเมื่อกี้นะฮะ อ่า เป็นเรื่องปกติที่เขาจะสามารถกางได้เมื่อเรามีแบ็คดีอะเราไปทำผิดมาลูกพี่เราสามารถบอกช่องทางให้เราหลุดพ้นไปได้เนี่ย มันก็ได้ใจไงฮะภาษาโบราณเขาเรียกว่ามันได้ใจมันก็ได้ใจว่าลูกพี่มันดีเคยปกป้องมา1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งถ้าเป็นตามนี้จริงๆนะฮะมันก็ทำให้ตัวเองเนี่ยกางและคนที่เห็นเขาทำผิดและไม่ถูกจับเนี่ยก็จะรู้สึกกลัวเพราะคนที่ถูกจับติดคุกคือผู้แพ้ มีคนมากมายที่เกเรอยู่ข้างนอกแต่ไม่ถูกจับ ไม่รู้ด้วยวิธีไหนอีกเรื่องหนึ่งนึกภาพออกใช่ไหมฮะงั้นถ้าเกิดเป็นลักษณะนี้เหมือนผมเป็นคนเกเรด้วยกันเห็นป๋องเนี่ยไปฆ่าคนไปค้ายามันหนีได้ไงวะตำรวจก็เก่งนะตำรวจไทยเก่งอะทำไมมันหนีได้วะทำไมมันรอดได้ แล้วเราก็รู้มาว่าเขามีแบ็คเป็นลูกพี่ตำรวจใหญ่ๆเงี้ยเราก็ไม่อยากยุ่งกับป๋องอยู่แล้วเพราะเราไม่มีอะไรไงแต่เขามีอะไรอย่างเงี้ยฮะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงคุณหลังคิดว่าตอนเนี้ยนายป๋องคนเนี้ยจะโดนลูกพี่ตัดหางปล่อยวัดไหม อ๋อแน่นอนครับ ณตอนนี้ แน่นอนอยู่แล้วครับมันเป็นวัฏจักรอยู่แล้วฮะ ยังไงก็คือสาวไม่ถึงลูกพี่ ไอ้สาวไม่ถึงไม่ถึงอันนี้ผมไม่รู้ฮะแต่ว่าไม่มีใครมาออกตัวให้ป๋องแน่นอนฮะสิ่งที่ป๋องพูดเนี่ยมันไม่น่าเชื่อถือมันไม่สามารถตัดสินได้เหมือนที่อาจารย์เบียร์บอกว่าจริงหรือไม่จริงมันอาจจะไม่มีลูกพี่ก็ได้อาจจะมีก็ได้ ใช่ผมไม่ ถูกห เราไม่ได้ยืนยันว่า เรา เขามี กำลังพูดถึงว่า หรือไม่มี ถ้าเกิดเขามีในมุมมองความคิดจะเป็นแบบนี้เขาอาจจะไม่มีอาจจะใส่ร้ายก็ได้เพื่อจะรีบพูดโยนนู่นโยนนี่ให้ตำรวจเพื่อให้แบบคดีมันสับสนอะไรเป็นไปได้ อาจารย์เบียร์บอกนี่เป็นเรื่องอาจารย์ช้างบอกนี่คือเรื่องผิดปกติถูกต้องไหมฮะมันไม่ควรจะมี ครับ แต่ประเด็นจะพิสูจน์ยังไงฮะ ก็ จริงๆนี่คือหนึ่งในประเด็นที่สังคมกำลังตั้งข้อสงสัยอย่างแรงมากเลยนะครับว่าไอ้ป๋องคนเนี้ยมันกลางขนาดนี้เพราะมีลูกพี่อยู่ข้างหลัง มันก็คงต้องว่าด้วยพยานหลักฐานนะครับ คือถ้ามีใครกล่าวอ้างหรือบอกว่าเป็นยุ่งเกี่ยวกับตำรวจคนไหนที่ให้การสนับสนุนอยู่เนี่ย มันก็ต้องเป็นคนที่ออกมายืนยันด้วยว่าแล้วพยานหลักฐานที่ว่าเกี่ยวข้องกันหรืออะไรกันเนี่ยคืออะไร แล้วตัวของเขาเองเนี่ยกล้าที่จะพิสูจน์ความจริงตรงนี้หรือเปล่าครับ พยานหลักฐานจะหายังไงก็ไม่รู้ ก็เนี่ยครับแล้วเราก็คงจะไม่สามารถที่จะไปปรักปรำหรืออะไรใครได้ครับ เพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟนึกออกไหมครับแต่คือเราก็ไม่อาจจะห้ามความรู้สึกของคนที่จะเชื่อนะครับเพราะว่าข่าวมันมาถึงขนาดนี้ผมเชื่อว่ากระแสสังคมเนี่ยก็คงจะต้องแบบมองไปทางตำรวจอีกว่าตำรวจเนี่ยมีพฤติกรรมที่ไม่โอเคนะต้องมีอะไรที่อยู่เบื้องหลังในเรื่องนี้อะไรทำนองนี้